สวัสดีครับแล้วก็กลับมาอยู่กับผมเจมส์แล้วก็อยู่กับทรานฟอร์เมอร์เครื่องบินลบนะครับมาต่อกันที่ด่าน3เลยคิดทีเนี้ยตอนแรกจะเล่นด่าน2แต่คิดไปคิดมามันจะแบบเสียเวลาก็ผมจะเล่นรอบแรกของแต่ละด่านให้ดูแล้วที่เหลือผมจะไปเก็บด่านเอาเองนะครับแล้วก็เพิ่งได้ตัวใหม่มาเมื่อกี้เลยตอนเปิดน่าจะแบบเก่งอยู่นะแค่คิดว่าน่าจะอัพแม่งเลยอัพมันเลยทำไมนานจังอะมาแล้วแล้วก็เพิ่งไปรู้จากเพื่อนมาว่ากดค้างแล้วมันจะชนถ้าชนแม่งเกรียนมากถือว่าตีแรงนะครับถ้าชนตอนแรกก็ไม่รู้เฮ้ยนึกว่าให้กดค้างแล้วกดด้านหลังไม่ใช่เพื่อนบอกให้กดค้างอย่างเดียวข้างหน้าทางแยกเดี๋ยวไหนมีของไปฝั่งนี้ดีกว่ามีกล่องกิมล็อกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับมันเป็นไดโนเสาร์น่าจะใช่กิมล็อกไม่รู้มันชื่ออะไรนะได้ยินมาประมาณนี้ถ้าเกิดไม่ถูกก็ช่วยนี่ไงอุ๊ยอืมตอนแรกนึกว่าจะพลาดแล้วถือว่าโชคดีได้มากเลยนะครับได้บับเบิลบีมาเพราะตัวผมชอบบับเบิลบีอยู่แล้วแต่คือแบบไม่ค่อยได้ติดตามหนังเท่าไหร่ดูแค่3 ภาคแรกที่เหลือไม่ได้ดูเพราะคิดว่าหลังๆมันแบบมันไม่น่าจะหนุกมันดูแบบเวอร์ไปหรือเปล่าสู้กันลองตัวใหม่ดีกว่าเนี่ยตัวที่เพิ่งได้มาแต่เห็นภาคล่าสุดที่จะออกนี่ก็น่าดูอยู่เหมือนกันครับปีนี้เป็นอะไรไม่รู้ตัวดีๆเป็นตัวร้ายหมดเลยอย่างฟาสต์8ต้องเปิดก่อนเฮ้ยอย่างเกียนอ่ะเฮ้ยปามีดปุ๊บปุ๊บโอ้โหพลาดไม่เล่นละเอาแบบจริงฟันทิ้งเลยตัวอื่นเขาพุ่งชนนี่ยิงปืนใส่เฉยเลยนี่โหดแท้จบแล้วด่านนี้โอเคครับถือว่าไม่ยืดเยื้อดีได้ชิ้นส่วนอะไรมาด้วยถ้าชนะต้องลองคิดว่าน่าจะโอเคเลยนะครับเอ้ยไม่ถึง
ต้องเล่นแบบเกรียนกะว่าจะเกรียนสักหน่อยโอเคครับจบพาร์ท 3ไปเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ